ค่ะสมปลาน้อยค่ะเพิ่นเอาปลายังเห็ดโอ้ยบ่มีผู้ใดเอาปลาว่านมาเฮ็ดสมปลาน้อยหรอกตั้งถามบ่ฮู้จักยักว่าไปสอไม่ได้หยังพวกนี้นี่ ปลาน้อยเขาก็เอาตัวน้อยๆเนี่ยปลาขาวน้อยปลาซิ่วปลาอีดไปจังซั่นแล้วซุปมันใหญ่เขาก็เตะถิ่มไปพุ่น คุณยายกินแบบสุกๆใช่ไหมคะ บ้าดิมาสุกจังได๋เขาก็ว่าหมกปลาซิ่วเท่านั้นเว้ย กินยังไงสั่น อ้าวเฮาคั่นให้เม็ดสมปลาน้อยแล้วเขามาเทใส่ถ้วยแม่นบ่ล่ะเฮาก็ปั้นคำเขาแน่นๆเนี่ยจำเปะเปะเปะตุยให้มันติดคำเขาใส่ปากกับยำแล้วค่ะคำที่สองคำ เอามือเห็ดยังหัน ปั้นทาให้คำอยู่ในปากลงคอก่อน ติดคอตายในแม่สมบูรณ์กูจะค้ำนะสู่ ตุยคำที่สองบัดนี้มีบักพริกหน่อยหักโปะใช่พร้อมได้บัด นั่น ครับก็เป็นมาซื้อสมปลาหน่อยบ่คะสองห่อนะคะอยู่นี่ไม่ตะหมกหม่ำเอาก่อนบ่ เดี๋ยวอันสมปลาใหญ่นี่มีบ่ โอ้ยมีคือการเขาเอาปลาตะเพียนมาเฮ็ดนั่นโอ้ยโตแดงจึงครึ่งสีกหนังออกที่ไหนพอข่อยมีส่วนผสมมันสิมีกระเทียมมีบักพริกอยากให้มันแซ่บในจังน้อยก็หยอดผงชูรสนิดนึงข้ามเขาใหญ่ๆกับตุ๋ยเลยเอาตอนมันนั่งกินแล้วว้าสุดยอด เดี๋ยวอันลาบปลาเนี่ยเคยกินบ่ โอ้ ลาบปลาย นี่แหละแห้งแซ่บฉันก็แห้งมากคือกัน ลาบปลาเนี่ย ว่างไปยกสะดุ้งน้ำเขานั่น ต้มซะก่อนมันบ่ โอ้ยบ้าพระสิไปต้ม ยังไง เสีย สัก รสชาติก็เรียกเอาปลาขาวซุ่มตัวงามๆมันตัดหัวออกทาเก็ตดีๆฟักแหลกแน่บ่แหลกแน่ก็เขาควงหอมบักพริกบักหน้าบีบใส่จังหน่อยต้องรสหยอดมันไม่ช่ำก่อนสิกินแด้เราขาวจักน้อยหนึ่งดึงจอลงจากเคิมแก้วบ้าว่าพ่อใจแม่งหล่นบันโจหัวอึ๊บเข้าไปที่ละบาท นั่น ยายจื้นเป็นอะไรคะเนี่ย สมัครเราขาวค่ะ เราหัวมันกินยากมึงกับผสมM150ไปจะขวด มันท่านได้ผสมมันหิวแห้งว่าท่านเราขาวดาดแล้วซ้ำนี่พญาติกระตายค่ะตุยเลยค่ะลาบสุดยอด คันบ่มีปลาลาบคันบ่มีสมปลาน้อยกินยังมัน เอากับปลาแดกอยู่ในขั้วนั่นดิ ปลาแดก ไปตักมาทำไมเสียวตัวใหญ่ปลาได้ก็ได้ตัว เอามาใส่จานดีๆกับบีบักหน้าหาดผงชูรสหยอดจังหน่อยข้ามเขาใหญ่ๆก็ลงทำไมเป๊ะใช่ไหมนอนลงจังสิกินได้คือกันฉันกินง่ายๆค่ะ ดี ปกตินี่คุณยายรับประทานปลาสุกๆดิบๆแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ จ้าฉันชอบ แล้วคุณยายนี่ปกติขับถ่ายยังไงคะ เบ่งออกค่ะ บอกแล้วยังไม่ถามมัน เนี่ย โอ้คุณ ว่าย าย ลังเทียกับว่าได้เบ่งค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ โอ้ยกำลังสีนางร่องค่ะจากคุณไปทั้งหลังคุณ อะไรคะคุณยาย ขี่จากเลยค่ะตั้งแต่วังไปเกี่ยวเขาน้ำเขาวังนาเกี่ยวเขานั่นฉันน่ะไปรู้ได้ย่างใส่รู้ได้แกให้หน้านั่น แกให้หน้า ล กลบ่ บ่ได้ก้นยาก ยังไง ลกเอาหัวยานั่นมองกอเขานั่นพวดขึ้นมามันสิเป็นหลุมอ่างมังยูหันไหมว่าล่ะจังกะใส่โหลดแล้ว นั่งเลย ก็ได้ยินเสียงขวาขาเขาก็หมอบลงจักหน่อยตัวอย่างขวาขาไม่ให้ก็หมอบลงติดพื้นคือบนนี้จักเทียแจ้งเงยหน้าขึ้นโอ้ยกล้วยน้อยมันมาจอบเบิ้งข่อยกีดีแล้วก็สบายแล้วเดี๋ยวเศร้าหญ้าแถวนั่นแหละค่ะปุ่มเช็ดเราแน่ว่าแหลนนอจกหนางางเลยสบาย บ่ล่างเลย ว่าล่างแล้ว ย่ำกินเขาเพียงไดสั่น น้ำกินเขากับมือเซยหัวเราดมพ่อไปเลย แล้ว ปลา ขี่ ทิ้งไว้อย่างนั้นเหรอคะ ไหวลืมข้าวตัวทำลายหลักฐานพร้อมตัว ยังไง เอาหญ้าที่เขาลกขึ้นนี่ได้จับฟาดลงทำไมเป๊ะลงมันกันแล้วต้น ปลาต้องแห้งอ่ะนะ โอ้ แล้วขี่ไปใส่บัตร เต็มโตพี่เบิร์ดแล้วยางมาหอดเชียงหน้ากับโอ้สาน้ำตอนนี้เล่นกันหน้าตาม โอ้ยสันทัดก่อนละนี่ คุณยายคะ ขา ถึงแม้คุณยายจะไปทุ่งนาเนี่ยก็ต้องทำส้วมไว้นะคะ โอ้ยสัวสีได้ฉี่มันก็ฉี่แต่ก้อนเท่าไหร่เฮ็ดสวนบ่ท่านแล้วหรอก ไม่ใช่ปวดแล้วค่อยทำค่ะ หมายถึงว่าทำไว้เป็นการถาวรเลย โอ้เฮ็ดสวนใส่ตรงหน้าเลย ใช่แล้วไม่งั้นคุณยายเนี่ยก็มีอัตราเสี่ยงจะเป็นพยาธิใบไม้ในตับนะ อ้าว นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปนี่ไปทำส้วมเลยแล้วกัน จ้า ค่ะเดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้นะ จ้า ค่ะ เดี๋ยวมานั่งเลย ค่ะเดี๋ยวคุณยายไป จ้า ว่ายาย มาพี่มาพี่ ไม่ใช่นั่งทางโน้นคุณยายต้องนั่งทางโน้นค่ะ คือบ่ให้มานั่งน้ำมูเขา ก็คุณยายรับประทานอาหารก็ไม่เหมือนคนอื่น เข้าส้วมก็เหมือนคนอื่น เป็นแบบ VIP ไงคุณยายทางโน้นทางโน้น จุ่มน้ำหนาชูโรดชูว่ากินคือกูหลาย เอามันเหลืออยู่ช่อง5บ่มีผู้ใดอยู่โอ้
เรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอแอมนะคะ สรุปผลตรวจสุขภาพวันนี้นะคะ แล้วก็